สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาดูอีกหนึ่งฟีเจอร์ระดับ Enterprise บน ProxCenter สำหรับ Proxmox VE นั่นก็คือ Site Recovery ด้วย Ceph RBD Cross Cluster Replication ถ้าคลัสเตอร์หลักของคุณเกิดปัญหา คุณมีแผนรับมือไว้หรือยัง ระบบจะกลับมาทำงานได้เร็วแค่ไหน และข้อมูลจะสูญหายหรือไม่ ProxCenter ช่วยให้คุณทำ Disaster Recovery ระหว่าง2คลัสเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการ Replicate ข้อมูล VM ผ่าน Ceph RBD แบบ Cross Cluster ก่อนเริ่มใช้งานมีสิ่งที่ต้องเตรียมให้พร้อมครับ อันดับแรกต้องตั้งค่า SSH ให้ทั้ง2คลัสเตอร์สามารถเชื่อมถึงกันได้และ VM ที่ต้องการทำ Replication จะต้องเปิดใช้งานอยู่บนคลัสเตอร์หลักโดยรันอยู่บน Storage แบบ Ceph RBDเมื่อระบบถูกตั้งค่าเรียบร้อย ProxCenter จะทำการ Replicate Disk ของ VM จากคลัสเตอร์หลักไปยังคลัสเตอร์สำรองแบบอัตโนมัติ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด คุณสามารถทำ Failover และเปิด VM บนคลัสเตอร์ปลายทางได้ทันที ช่วยลด Downtime ของระบบ ป้องกันข้อมูลสูญหาย และทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อได้อย่างต่อเนื่อง ในคลิปเราจะพาไปตั้งแต่การตั้งค่า สร้าง Replication Jobไปจนถึงการทำ Failover พร้อม Sync Cluster ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
you